คุณทุกคนกลับมาเจอกับเชมอีกครั้งนะคะในช่องชาชาเอ็มค่ะคลิปวิดีโอของเชมในวันนี้นะคะก็จะมารีวิว Leader Twin Star Full Collection Set จากแบรนด์ Wet n Wine นั่นเองค่ะซึ่งถ้าเพื่อนๆรู้จักเชมหรือว่าติดตามเชมมาจากช่องชาชาเอ็มนี้นะคะก็คงจะพอรู้เนาะว่าLeader Twin Star หรือว่ากิกิลาล่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เชมชื่นชอบแล้วก็คลั่งไคล้มากๆเลยนะคะวันนี้เนี่ยขอบอกเลยว่ามีความสุขมากๆนะคะที่จะได้มารีวิวลูกรักของเชมให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะเผื่อว่ามีเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจอยากจะเก็บไว้ในคอลเลกชันเครื่องสำอางของเพื่อนๆเหมือนกันเนาะก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเพื่อนๆรอติดตามชมกันเนาะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยถ้าใครเพิ่งเข้ามาชมคลิปของเชมเป็นครั้งแรกเลยวันนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเชมกันก่อนด้วยเนาะเอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มการรีวิวกันเลยนะคะขอบอกว่าแพคเกจจิ้งเขาเนี่ยชนะเลิศไปเลยนะคะน่ารักมากๆนะก็จะมาเป็นกล่องใหญ่แบบนี้เลยทุกคนนี่เขียนว่า Leader Twin Stars นะคะ Wet n Wine นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะน่ารักมากๆเลยอ่ะเชมว่าเรื่องของแพคเกจจิ้งเนี่ยก็สำคัญนะพอมันดูน่ารักมุ้งมิ้งเนี่ยคนก็อยากจะซื้อนะคะอ่ะมาดูกันที่โซนด้านในนะคะนี่ตะเดนี่ด้านในน่ารักมากๆนะคะเขาก็จะมีลายของกิกิลาล่าทุกจุดเลยนะคะนี่ซึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่มาทั้งกล่องนี้นะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด16ชิ้นนะเป็นแบบฟูลเซตเลยนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าบางอย่างเราไม่จำเป็นหรือเราไม่ได้อยากได้นะคะเพื่อนๆก็สามารถซื้อแยกเขาก็มีขายแบบแยกเนาะตามพวกร้านเครื่องสำอางต่างๆนะคะอย่างเซตนี้นะคะ CM ได้มาจาก Ultra Beauty เนาะก็ลองไปหาซื้อกันได้นะคะแต่ตอนนี้บอกตรงว่าไม่แน่ใจนะว่าฟูลเซตเนี่ยเขายังเหลืออยู่หรือเปล่านะคะ oh, no. แต่ว่าแยกชิ้นเนี่ย CM ยังเห็นอยู่นะเดี๋ยวยังไงเชมขอเริ่มจากชิ้นที่เป็นเครื่องสำอางก่อนแล้วกันนะคะมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะทุกคนนี่ Cotton Candy Crowns Palette นะคะน่ารักมากๆนี่ทุกคนนี่นะคะเขาก็จะมาด้วยกันทั้งหมดนะคะ15สีเนาะซึ่งสีที่เขาให้มานะคะก็จะเป็นในโทนออกแนวแบบชมพูฟ้าๆวิงวิงครีมครีมอะไรอย่างเงี้ยเนาะตามสไตล์กิกิลาล่าของเขานะคะนี่ค่ะทุกคนข้างในประมาณนี้มาต่อกันเลยที่ชิ้นที่2ดีกว่านะคะชิ้นที่2เชมขอเลือกเป็นนี่ก่อนเลยแล้วกันเป็นSparkling Star นะคะเป็น Compaction Trio นะนี่อันนี้ก็เป็นของกิกินะคะนี่เขาจะมาด้วยกันนะ3สีนะคะซึ่งสีที่มาเนี่ยก็จะเป็นสีนะคะที่ใช้สำหรับอันนี้เป็นที่ปัดแก้มนะเป็นบรัชนะคะนี่สีแรกนี้นะแล้วก็อันตรงกลางนะคะก็จะเป็นไฮไลท์นะคะก็จะออกแนวขาวๆฟ้าๆและสุดท้ายนะคะที่แบบวิ้งมากค่ะทุกคนอันนี้จะเป็น Glitter Topper นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะไปแต้มตรงเปลือกตานะคะหรือว่าตรงโหนกแก้มอะไรก็ได้เนาะเพิ่มความแฟนซีนะคะให้กับการแต่งหน้าของเพื่อนๆนะเวลาเพื่อนๆไปแบบไปพวกปาร์ตี้งานเลี้ยงงานวันเกิดอะไรต่างๆนะก็ลองใช้ลูกเล่นนี้ได้นะคะไปต่อกันเลยนะคะที่ Complexion Trio นะคะจาก Lala นะคะนี่ก็จะมาในโซนสีชมพูเนาะก็จะมีด้วยกัน3สีเหมือนกันนะคะก็จะมีเป็นบรัชนะนี่ออกแนวแบบสีชมพูนูดๆนะคะแล้วก็เป็นไฮไลท์นะอันนี้ก็จะเป็นออกแนวแบบชมพูวาวนะคะแล้วสุดท้ายก็เป็นกลิตเตอร์ท็อปเปอร์นะก็จะเป็นแบบโทนชมพูหมดเลยนะคะไปต่อที่ชิ้นที่4นะคะอันนี้นะคะเป็นลิปสครับนะคะนี่ Sweet Dream นี่ชื่อว่า Sweet Dream นะคะแบบนี้เนาะนี่ก็จะเป็นแบบว่าลิปที่เราใช้สำหรับแบบว่าบำรุงนะคะปากของเราเนาะให้แบบชุ่มชื้นขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะชิ้นที่5กันต่อเลยนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นลาล่านะอันนี้เป็นลิป
มาร์กนะคะเป็นรุ่น Sweet Dream เหมือนกันของลาล่านะคะอันนี้ออกเป็นในแนวแบบลิปบาล์มนิดนึงนะเชมว่าในส่วนของลิปสติกนะคะเขาก็จะมาด้วยกัน4แท่งนะเป็นลิปกลอสเป็น2แท่งแบบนี้นะคะกิกิลาล่าเนาะก็จะมีสีที่ออกแนวเป็นแบบว่าชมพูชมพูหวานหวานนะคะสีนี้ชื่อว่าStarstruck นะคะนี่ที่เป็นลาล่าเนาะส่วนกิกินะคะก็จะชื่อว่า My Lucky Starสีจะเป็นออกแนวแบบชมพูม่วงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะสีของกิกิก็จะออกแนวแบบเข้มกว่านิดนึงนะออกไปแนวม่วงๆฟ้าๆนะคะสีของลาล่าจะออกไปแนวชมพูชมพูเนาะนะคะเรามาดูในส่วนของลิปมูสกันบ้างนะคะอันนี้เป็นสี Lost in a Crown นี่นะคะนี่สี Lost in a Crown เนาะจะออกแบบชมพูเข้มๆนะเชมว่าโอ้อันนี้จะแบบเป็นลิปมูสที่แบบเข้มเลยนะทุกคนเห็นไหมคะโอ้ชัดมากจากสีอันอื่นนะต่อมานะคะอันนี้เป็นกิกิลิปมูสนะคะสี On Candy Crown Line นะสีจะออกแนวม่วงๆนะสีจะออกแนวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยมาต่อกันเลยที่ชิ้นที่10นะคะก็จะเป็นนี่เลยขอเป็นนี้ Four PiecesEyeliner Set นะคะทุกคนดูสิน่ารักเชียวคือแบบแค่กล่องก็แบบน่าเก็บแล้วอะทุกคนน่ารักมากๆนะคะอันนี้ก็จะออกแนวแบบแฟนตาซีนิดนึงนะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด4สีเนาะก็จะเป็นสีขาวนะขาวเหลืองชมพูฟ้าประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมาดูข้างในกันด้านในนะคะนี่ก็จะเป็นนี่สีแรกนะคะเป็นสี Crown Life นะคะก็เป็นแนวสีขาวแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆก็แบบเขียนแบบนะตรงแบบว่า Jolly Eye หรืออะไรก็ได้นะคะสีที่2ชื่อว่า Sunshine นะคะอันนี้เนาะอันนี้ข้างในจะเป็นสีทองนะคะทุกคนนะไม่ใช่เหลืองนะก็จะเป็นทองแบบนี้เลยนะคะ wow. สีที่3นะคะสี Daydreamer ฝักแนวชมพูDaydreamer และสีสุดท้ายสีฟ้านะคะสีฟ้านี่ก็เป็นสี Sky High นะคะนี่ Sky High นี่นี่สีฟ้านะคะ Sky High เนาะนี่ชิ้นต่อมาก็จะเป็นอันนี้เลยค่ะทุกคนTwinkle Star นะคะ Glow Face Mist นี่แบบนี้นะคะก็เป็น Setting Spray นั่นแหละนะคะทุกคนนะเขาบอกว่าเช็คมีนะคะเราก็เช็คซะหน่อยนะหูทุกคนนี่ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะคะเขาจะเป็นแบบโอ้แบบวิ้งวิ้งอยู่ข้างในเลยนะทุกคนนะโอ้ยน่ารักมากเลยอะอันนี้เนี่ยขนาด100 ml เลยนะว้าวมาดูข้างในกันนะคะอันนี้เชมจะลองฉีดนะนะคะกลิ่นก็หอมนะนะคะให้หน้าเราแบบว่ามีความโกลว์มีความชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชิ้นที่12นะคะก็จะเป็นในส่วนของพวกแอคเซสซอรีต่างๆเนาะขอเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนะคะ Star Power Mega Brush Set นี่หน้าตาแบบนี้นะคะก็จะมาด้วยกันทั้งหมด2ชิ้นข้างในเนาะนี่ค่ะทุกคนน่ารักค่ะทุกคนดูสิน่ารักมากๆเลยนะทุกคนอันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นสำหรับ Brush On นะคะเนี่ยแล้วข้างในเขาก็จะมีแบบว่าแบบบลิงๆนะแบบว่า moving ได้แบบนี้นะคะน่ารักมากๆขนเขาก็นุ่มนะส่วนชิ้นที่2นะคะก็จะเป็นสำหรับeyeshadow เนาะนี่ก็จะเป็นแบบของลาล่านะคะก็จะเป็นสีแบบชมพูแล้วก็จะมีเป็นแบบว่า moving นะคะ glitter อยู่ข้างในเนาะน่ารักมากๆขนก็นิ่มไปต่อกันเลยนะคะกับชิ้นที่13เนาะก็จะขอเลือกเป็นอันนี้เลยนะคะนี่โอ้ยน่ารักเป็นเมกะบรัชคัพนะคะนี่แล้วก็สามารถเอาแปรงนะคะแต่งหน้าต่างๆเนี่ยมาใส่ได้เนาะโอ้ยน่ารักดูสิทุกคน
หวานแหววมากนะคะก็เป็นแก้วพลาสติกเนาะเชมว่าใส่เป็นพวกลิปสติกอะไรเงี้ยน่ารักกว่าเนาะชิ้นที่14นะคะ Star Team เป็นเมคอัพสปอนเซอร์นะคะนี่ก็มาด้วยกัน2สีเนาะก็จะเป็นสีฟ้ากิกิสีชมพูลาล่านะคะนี่เลยค่ะทุกคนน่ารักมากๆนะคะเขาก็จะนิ่มๆเขาก็จะมีปั๊มเป็นลายลาล่านะคะอยู่ตรงสปอนช์เนาะเมื่อมีสปอนช์เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาดูชิ้นที่15นะคะเป็น Wish Upon a Crown นะคะก็จะเป็นMake Up Sponge Case นะนี่หน้าตาแบบนี้นะคะมาดูข้างในกันก็คือเป็นที่เก็บสปอนช์ของเรานั่นเองนะคะมันเป็นซิลิโคนค่ะทุกคนนิ่มมากโอ้ยน่ารักจริงๆก็เก็บอย่างอื่นได้เนี่ยเก็บก็หูหูได้นะนี่เป็นลายกิกิลาล่าเนาะเดี๋ยวเรามาลองเก็บสปอนช์เขาดูซินี่แล้วก็เก็บสปอนช์เข้าไปแบบนี้เนาะนี่น่ารักเอาละค่ะเข้ามาถึงชิ้นสุดท้ายกันแล้วนะคะชิ้นนี้เนี่ยเชมชอบมากที่สุดเลยนะเอาจริงเพราะว่าเป็น Little Twin Star นะคะ Make Up Bag ค่ะทุกคนน่ารักมากเลยอะแล้วเขาก็จะมีเนี่ยวิ้งวิ้งแบบ Glitter ข้างในด้วยนะคะนี่นี่ด้านข้างตรงซิปก็เป็นซิลิโคนนะรูปดาวนะคะแบบนี้น่ารักเก๋ไก่มากๆเนี่ยชอบมากๆเราสามารถไปใส่อย่างอื่นได้นะน่ารักมากๆนะคะเนี่ยเนี่ยเราจะใส่สปอนนี่เข้าไปก็ได้นะเหมาะสำหรับทราเวลมากๆเลยนะคะนี่ก็ประมาณนี้เอาละค่ะทุกคนก็จบลงไปแล้วนะคะกับการรีวิว Little Twin Star Full Collection Set จากแบรนด์ Wet n Wild Beauty นะคะเชมหวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจแล้วก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอในวันนี้กันเนาะแล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่กำลังมองหาเครื่องสำอางใหม่เก็บไว้ในคอลเลกชันนะถ้าใครชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมช่วยเชมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะส่วนเพื่อนใหม่หรือว่าใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องของเชมเนี่ยยังไงวันนี้เนี่ยก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เชมกันด้วยเนาะส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะมาพูดคุยกับเชมนะคะหรือว่ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับคอลเลกชันเซตนี้เนี่ยก็ลิฟต์คอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างนี้ได้เลยล่ะค่ะยังไงวันนี้เชมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเนาะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย